ทุกคนคะวันนี้แอนจะมาลองเครื่องทำความสะอาดที่มาจากอเมริกาเลยค่ะเขามาแบบครบเซตมากนะคะทั้งแปรงแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดวันนี้แอนจะลองทำความสะอาดผมที่แบบเลอะมากๆนะคะก็เลยใช้น้ำยาความสะอาดสำหรับผมแล้วก็โซฟาโดยเฉพาะค่ะเครื่องมาจากอเมริกาเขาเลยมีหัวปลั๊กมาให้ด้วยค่ะมีแปรงมาให้ทั้งหมด4แบบนะคะแอนจะลองใช้แบบแปรงใหญ่ที่ติดกับเครื่องมาก่อนนะคะเขาก็จะมีแปรงให้เราขัดนะแล้วก็มีที่พ่นสเปรย์น้ำยาค่ะออกมาแล้วเราก็ดูดเลยนะนี่คือความแตกต่างนะคะมาลองหัวแบบซิลิโคนค่ะสำหรับคราบที่มันหนักๆนะคะแล้วเขาก็จะมีหัวแปรงแบบเล็กสำหรับแบบใช้ดูดแล้วก็ใช้ขัดตามซอกเล็กๆด้วยนะคะสะดวกมากๆเลยนี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะและฟินาเล่อยู่ตรงนี้ค่ะหัวแปรงอัตโนมัติแบบที่ไม่ต้องเสียแรงขัดเลยค่ะถูกใจแม่บ้านขี้เกียจแบบเรามากนะคะเราจะไม่ปวดมืออีกต่อไปนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายๆเหมือนหัวแปรงอื่นเลยค่ะพอใช้งานเสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดเครื่องกันค่ะแล้วชอบตรงนี้มากๆนะที่เขาจะมีระบบการทำความสะอาดเครื่องแล้วก็ตัวท่อให้แบบอัตโนมัติไม่ต้องกลัวสิ่งสกปรกจะตันท่อเลยนะคะแล้วเราก็แค่เอาน้ำไปทีและล้างทำความสะอาดแปรงที่ใช้นะ